สวยอ่ะเฮ้ยโอ้ยนานานะนานาคือแบบที่บีดเปลี่ยนไปเลยอันยองชิงรื่นหนูชอนนะฮะคลิปนี้เราจะมารีแอคชั่นต่อเนื่องมาจากรายการ Kingdom นะครับทุกคนนั่นก็คือเอลซับนั่นเองนะทุกคนเอลซับเอลซับนะกับเพลงที่มีชื่อว่าชิกี้เขาเดบิวต์แล้วนะทุกคนเขาเดบิวต์แล้วเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าเพลงจะยังไงจะป๊อกแป๊กปึ๊กปุ้งปังแค่ไหนเริ่มกันเลยเอาวะเอาวะวีพี่ซอสวยอ่ะดูเป็น girl crush วีสาวสวยมากวีวิ่งคนนี้ดีมากเลยเฮ้ยสวยโอ้ยน่ารักสีผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอย่าลืมเพลงดูตลงอ่ะพอแรปจึ้งนะสวยนานาคือแบบที่เขาที่น่ารักชอบลุคนานาอันนี้มากเลยอ่ะบีดเปลี่ยนไปเลยผมสั้นหรอโลโก้เป็นแบบจิ๊กซอเซเว่นอัพจะบอกว่าเพลงดีแต่รู้สึกขัดกับคอสตูมนิดนึงด้วยความที่คอสตูมตอนเริ่ม MV มันมีความแบบดาร์กๆนิดนึงมันดูเป็นเกิร์ลคลาสนิดนึงมันมีความเป็นแบบแซ่บๆเผ็ดๆจึ้งๆแต่เพลงมันไม่ใช่อย่างนั้นเราโดนหลอกทุกคนเราโดนหลอกว่ามันจะเป็นเพลงแนวเกิร์ลคลาสแต่จริงๆแล้วเป็นเพลงแนวแบบจะลงแนวเพลงแบบมันไม่ได้เป็นเชิงแบบซับๆ EDM ฟิลสบายๆคือเพลงดีเลยแหละแบบฟังแบบเอาชิลๆฟังแบบเอาจอยๆมันทำให้เราฟังสบายสามารถฟังได้หลายรอบและที่เราชอบอีกอย่างนึงเลยเรารู้สึกว่าเขาแบ่งท่อนได้ดีมากมากแบบอยากให้ทุกวงแบ่งท่อนได้แบบนี้คือเป็นจำนวนคน7คนแต่รู้สึกการแบ่งท่อนของเมมเบอร์แต่ละคนมันถือว่าโอเคเลยอ่ะเราเห็นพาร์ทของทุกคนเลยชัดเจนอ่ะทุกคนเราไม่รู้สึกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำในความแบบอ่ะคนนี้ได้ที่1คนนี้ได้ที่1จะต้องเป็นเซนเตอร์เท่านั้นจะต้องได้ร้องเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อย่างนั้นนะทุกคนเรารู้สึกว่าทุกคนบาลานซ์มันเป็นทีมที่บาลานซ์มากๆทุกคนมีพาร์ทเป็นของตัวเองได้อย่างเหมาะสมคือมันดีอ่ะอันนี้มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเอ็มเน็ตมันไม่ผีตรงนี้ได้ด้วยหรอวะ
เออมันมีความเซอร์ไพรส์อยู่ในใจว่าแบบเฮ้ยเอ็มเน็ตมันไม่ผีหรอกวะเออมันบาลานซ์ดีอะชอบนะแต่แอบรู้สึกตกใจกับเพลงนิดนึงที่แบบว่าเออคอนเซ็ปต์ตอนเปิดเพลงมันดูแบบเออคลาสคลาสนิดนึงเราก็คิดว่ามันจะมีความแบบเป็นคลาสอะไรอย่างเนาะแต่ก็ไม่ได้คลาสจึ้งอะไรขนาดนั้นแค่แบบว่าเกิดคลัสเตอร์มันก็แบบนั้นเฉยๆเพลงก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวาปึงปังตึงตังแซ่บเผ็ดไฟไหม้อะไรขนาดนั้นโอเคสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยกับการรีแอคชั่นนะครับวงเอลซับก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากกดไลค์ก็แชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากสาวๆเอลซับกันด้วยนะมีใครชอบใครคนไหนอะไรอย่างงี้ก็รอคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย